สอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Crazy Bird นะครับก็ผมทำการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการถอนเงินเมื่อคืนนะครับหรือวันที่ 27 เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็ทำการถอนเงินไปอยู่ที่ 10 บาทจุด96 สตางค์นะครับก็ทำการถอนเงินแล้วก็ถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับเดือนนี้นะก็ถอนไป2ครั้งแล้วทุกคนนะก็สามารถที่จะถอนได้เหมือนเดิมเลยทุกคนตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับก็ให้เรานั้นทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับภารกิจรายวันตรงนี้นะครับคุณจะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญตรงนี้นะเหรียญตรงนี้นะครับก็เอาไว้ในการสะสมในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำในการถอนเงินตอนนี้อยู่ที่10 บาทนั่นเองทุกคนนะ10 บาทก็เท่ากับ100,000 เหรียญหรือ100,000 คะแนนนั่นเองทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะผมอยู่ที่ด่าน383ด้วยกันนะครับซึ่งนะครับตอนนี้นะครับบางทีมันบั๊กทุกคนนะใครเล่นนะครับช่วงนี้อยู่นะก็คือว่าบางทีมันบั๊กไม่มีวิดีโอให้เราดูนะครับหมายความว่าถ้าเราเล่นจนจบเกมแล้วก็เราไม่มีวิดีโอให้ดูนะเราก็จะไม่ได้รับเหรียญในส่วนของเกมด่านนั้นๆที่เราเล่นแล้วก็ผ่านนั่นเองทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าด่านนี้จะมีวิดีโอให้ผมดูหรือเปล่านะครับก็ถ้าผมกดรับแล้วก็มีวิดีโอให้ผมดูหมายความว่าผมก็จะได้ไป95 เหรียญแต่ถ้าว่าผมกดรับแล้วก็ผมนั้นไม่สามารถดูวิดีโอนะผมก็จะไม่ได้รับเหรียญ95 เหรียญนะครับผมนะก็กดเข้าไปเลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับมีวิดีโอนะครับหลังจากที่ผมได้ดูวิดีโอจนจบไปก็ได้รับคะแนนเข้ามาทุกคนนะตอนนี้ยังมีวิดีโอให้เรารับชมอยู่นะครับส่วนตรงนี้การแจ้งเตือนนะครับก็คือเป็นการแข่งขันตอนนี้นะครับก็รอบที่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ติดอันดับไปทุกคนนะก็อดได้รับในส่วนของคะแนนนะครับแต่รอบนี้นะครับผมนะก็ผมมีอยู่ที่4 คะแนนตรงนี้ทุกคนนะก็ถ้าเราติดอันดับนะก็จะได้รับคะแนนนะครับก็จะได้รับในส่วนของรางวัลไปทุกคนนะอันดับที่1จะได้อยู่ที่51 บาทเป็นเงินสีเขียวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานั้นไปทำภารกิจนะครับมีภารกิจดาวน์โหลดเราก็เล่นตรงนี้ทุกคนก็ให้เรากดตรงนี้ไปแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดเร็วนี้แล้วก็ดูวิดีโอนะครับหลังจากที่ผมดูวิดีโอจนจบไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมก็นะครับทำภารกิจสำเร็จแล้วนะ1 ครั้งนะก็ต้องรอประมาณ5 นาทีโดยประมาณเนาะ4 นาทีโดยประมาณแล้วก็จะได้รับรางวัลไป720 เหรียญนะครับผมนะต่อไปก็เดี๋ยวเรามาทำภารกิจนี้นะก็คือเป็นการดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะก็คือ5 ครั้งด้วยกันนะครับแต่ละครั้งก็จะได้ไป280 เหรียญนะครับผมซึ่งในส่วนของภารกิจของการดูวิดีโอนะครับมันบั๊กอยู่ทุกคนเห็นไหมก็คือเรากดดูวิดีโอแล้วก็ไม่มีวิดีโอให้เราดูทุกคนเห็นไหมทุกคนนะก็ถ้าใครขึ้นแบบนี้เหมือนผมนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ตอนนี้ทุกคนนะแอปนี้ก็บั๊กเกี่ยวกับการดูวิดีโอนั่นเองนะครับผมนะก็ให้เราไปทำภารกิจอื่นต่อเลยนะครับหรือจะไปเล่นเกมก่อนก็ได้เพราะว่ามีภารกิจของการเล่นเกมให้ผ่านทั้งหมด20 ด่านทุกคนนะผ่านระดับ20 ด่านต่อวันจะได้ไป480 เหรียญนะครับโอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวเรามาลุยในส่วนการเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับมีทั้งหมด8 ก้อนด้วยกันนะครับ10 ก้อนด้วยกันที่เราต้องกระโดดให้ผ่านทุกคนนะเวลาก็ตอนนี้52 วินาทีนะครับผมเกือบตกไปทุกคน7 8ทุกคนแล้วก็โอ้9ยาวหน่อยไกลหน่อยนะครับ10โอเคผ่านด่านไปแล้วก็กดรับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับเราถึงจะได้95 เหรียญนะครับก็นะครับดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็ได้รับคะแนนเหมือนเดิมทุกคนนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด่านที่3ทุกคนนะของวันนี้เนาะซึ่งเป็นระดับที่385ของทั้งหมดที่ผมเล่นเกมนี้อยู่นะครับซึ่งในด่านนี้นะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน12ก้อนด้วยกันที่เราต้องกระโดดนั่นเองทุกคน9 10นะครับ11แล้วก็12ทุกคนนะแล้วก็ดูวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับจะได้รับคะแนนไปซึ่งด่านนี้ทุกคนนะผมกดดูวิดีโอแล้วก็มันค้างแบบนี้ทุกคนนะเหมือนว่าลิมิตมันมีทุกคนนะก็ไม่สามารถรับคะแนนได้ต่อในส่วนของด่านนี้ทุกคนนะก็เล่นไปส่วนเปล่าทุกคนนะก็เดี๋ยวเราปิดแอปแล้วก็เข้าแอปใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับก็ถ้าใครเจอเหมือนสถานการณ์ของผมนะครับก็ไม่ต้องตกใจอะไรทุกคนนะเพราะว่าเป็นในส่วนของทางระบบของแอปเองทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็น่าจะได้คะแนนนะครับเพียงแค่ทำภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดูวิดีโอแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมเพราะว่าเราเล่นเกมไปเมื่อกี้ถึงเราเล่นผ่านด่านไปแต่ว่าเราไม่ได้ดูวิดีโอนะเขาก็จะไม่นับนั่นเองทุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะฉะนั้นนะครับผมนะเพื่อนๆก็นะครับผมนะพยายามหาคะแนนเท่าที่เราจะหาได้นะอย่างเช่นคะแนนจากงานเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับก็ทำไป5 ครั้งจะได้ไป480 คะแนนนะครับก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับอีกอันหนึ่งที่ข้ามไม่ได้เลยก็คือการเชิญเพื่อนนะครับจะได้เหมือนภารกิจนี้นะถ้าเชิญเพื่อนไป3
คนด้วยกันนะก็จะได้ไปอยู่ที่ 4,800 คะแนนเลยทีเดียวนะก็ตรงนี้นะถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์นะครับทุกคนขอตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ 20,000 กว่าเนาะก็เท่ากับอยู่ที่2 บาททุกคนตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็ถามว่าใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ทุกคนนะลืมไปทุกคนในส่วนของ VIP ตรงนี้ทุกคนนะก็เราก็ต้องไปหาคะแนน VIP นะคะแนน VIP ก็เป็นคะแนนนะที่เราสามารถหาได้จากการที่เราทำภารกิจรายวันจะได้นะครับสูงสุดวันละ40 คะแนน20 คะแนน VIP ตรงนี้ทุกคนนะก็เหมือนของผมตอนนี้อยู่ในส่วนของ VIP ที่11นะผมต้องเล่นจนถึง ผมต้องสะสมคะแนนจนถึง VIP ที่12นะครับผมนะก็ผมถึงจะได้รับอยู่ที่860 บาททุกคนนะตรงนี้ก็นะครับคะแนน VIP ก็คือตรงนี้ทุกคนนะเราสะสมนะครับในส่วนของดาวตรงนี้ทุกคนนะครบนะครบ25ดาวนะครับเราก็จะได้รับนะในส่วนของ25คะแนน VIP ด้วยกันตรงนี้นะครับผมโอเคทุกคนนะเมื่อกี้ผมได้ไปลองทำภารกิจอันนี้ทุกคนนะก็ทำได้อีกทุกคนแสดงว่าเดี๋ยวถ้าทำสำเร็จตรงนี้รออีกประมาณ4 นาทีนะผมจะได้ประมาณ15คะแนนดาวเนาะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันได้คะแนน VIP ยังไงกันนะครับผมนะก็ระหว่างนี้นะครับขออนุญาตไปลองเล่นเกมอีกตาหนึ่งทุกคนนะเผื่อว่าผ่านด่านนี้จะได้รับในส่วนของการดูวิดีโอแล้วก็ได้รับคะแนนไปนะครับผมโอ้ยเกือบตกไปทุกคนเราขยับได้ทุกคนเห็นไหมขยับก็ได้เหมือนกันนั่นก็คือแตะที่หน้าจอนิดเดียวนะครับมันก็จะเป็นการขยับไปข้างหน้านะครับผมนี่ก็โอเคกดดูวิดีโอนะครับเหมือนเดิมทุกคนนะไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับต่อไปทุกคนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่รหัสเชิญแล้วก็ต้องการหาเงินเขียวนะ45 บาทนะสามารถที่จะมาใส่รหัสคำเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า711333320นะครับแล้วก็กดส่งไปคุณจะได้ไป45 บาทเนาะก็คือกดที่2จุดหมายนี้นะครับเงิน45 บาทก็จะมาอยู่ตรงนี้ทุกคนนะก็ตรงนี้นะครับถ้าว่าเรามีเงินตรงนี้ครบขั้นต่ำ400 บาทเงินเขียวนะครับเราก็จะสามารถถอนเงินได้นะครับโดยที่เราก็จะสามารถถอนเงินได้นะโดยที่เรานั้นไม่ต้องทำเงื่อนไขอื่นทุกคนนะเพราะว่าเขาว่าชำระเงินเมื่อถึงยอดไม่มีเงื่อนไขอื่นใดทุกคนนะชำระเงินเมื่อถึงยอดไม่มีเงื่อนไขอื่นใดตรงนี้นะครับผมนะไม่ต้องไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวนะครับเราก็รอในส่วนตรงนี้แป๊บหนึ่งตรงนี้ทุกคนนะอีกประมาณ2 นาทีนะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับโอเคทุกคนนะก็ถึงเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากดรับทันทีนะครับนี่ทุกคนนะก็อันนี้คือการรับคะแนน VIP นะครับก็ได้มาอยู่ที่5คะแนน VIP ด้วยกันสะสมดาวครบ100ก็จะได้ไปทั้งหมดอยู่ด้วยกันประมาณ20คะแนน VIP นะครับนี่ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คะแนน VIP ของเราก็สะสมต่อไปนะครับของผมก็เหลือประมาณ 1,124 คะแนนนะครับก็จะครบอยู่ที่18,000นะครับ180,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะพอครบ180,000 คะแนนก็จะขึ้นเป็น VIP ที่12นะครับก็หวังว่านะครับจะทันนะก่อนที่แอปนี้ยังอยู่นะหวังว่าแอปยังอยู่นะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี